ต่อยกันเลยต่อยกันเลยเอต่อยกันเลยต่อยกันเลย น้องมันจะเล่นด้วยเฉยหรอกน้องมันจะเล่นด้วยเฉยหรอกพี่ก็โวยวายจังเลยพี่เนี่ยไม่ดูหรอกหนูโตแล้วเขาไม่กินนมแม่แล้ว